คุณเคยสังเกตไหมครับเวลาเราขับรถไปบนถนนสายเปลี่ยวในตอนกลางคืนสิ่งเดียวที่ยืนยันว่าเรายังอยู่ในโลกแห่งความจริงคือแสงไฟจากรถคันอื่นแต่ถ้าแสงไฟที่เห็นไม่ได้มีไว้เพื่อนำทางแต่เป็นไฟฉุกเฉินสีส้มกระพริบอยู่ท่ามกลางความมืดล่ะสำหรับคุณเอกการหยุดรถในคืนนั้นคือจุดเริ่มต้นของลูปนรกที่ไม่มีวันจบยินดีต้อนรับเข้าสู่สยองข้างถนน EP 1สัญญาณไฟสีส้มครับ ถ้าคุณขับรถตอนกลางคืนแล้วเห็นไฟฉุกเฉินกระพริบอยู่ข้างทางคุณจะจอดไหมเวลาประมาณตี 3เอกกำลังขับรถกลับจากธุระที่ต่างจังหวัดเส้นทางนี้เป็นทางหลวงรอยต่อที่สองข้างทางมีแต่ป่ากระถินและเสาไฟที่เสียบ้างดีบ้างแสงไฟหน้าถาดถนนไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมายจนกระทั่งเขาเห็นแสงสีส้มวูบวาบจากระยะไกลรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งจอดสนิทอยู่ไหลทางเอกตัดสินใจจอดรถเทียบห่างออกไปประมาณ5 เมตรเขาเปิดกระจกตะโกนถามแต่ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงไฟฉุกเฉินกระพริบสม่ำเสมอเอกตัดสินใจลงจากรถกลิ่นอากาศภายนอกมันแปลกมากครับมันเย็นเยียบและได้กลิ่นเหมือนสนิมเหล็กผสมดินโคลนเอกเดินไปที่กระจกฝั่งคนขับมันถูกลดลงมาครึ่งหนึ่งภายในนั้นมีชายคนหนึ่งนั่งก้มหน้ามือสองข้างวางอยู่บนตักเอกถามว่าพี่ครับรถเป็นอะไรไหมชายคนนั้นค่อยๆหันหน้ามาผิวหน้าของเขาซีดเผือดเหมือนกระดาษที่แช่น้ำและที่หน้าผากมีแผลชะกันที่แห้งกรังเอกชะงักใจหนึ่งอยากวิ่งหนีแต่อีกใจหนึ่งกลับรู้สึกแปลกๆเมื่อชายคนนั้นยื่นนาฬิกาข้อมือเรือนหนึ่งมาให้เขาชายคนนั้นพูดด้วยเสียงที่แหบพล่าเหมือนคนขาดน้ำมานานว่าฝากคืนเจ้าของทีก่อนจะหลับตาลงนิ่งไปเอกคิดว่าคนนี้ต้องเจ็บหนักแน่ๆเขาตั้งใจจะไปหยิบโทรศัพท์ในรถมาแจ้งกู้ภัยแต่พอก้มมองนาฬิกาในมือเขาก็เย็นวูบไปถึงสันหลังนาฬิกาเรือนนั้นมีรอยสลักด้านหลังว่า AK 2024มันคือนามสกุลและปีเกิดของเขาและที่สำคัญเขากำลังใส่นาฬิกาแบบเดียวกันนี้อยู่บนข้อมือตัวเองเอกเริ่มสติหลุดเขาเดินถอยหลังไปชนท้ายรถเก๋งคันนั้นจนฝากระโปรงท้ายที่ปิดไม่สนิทแง้มออกภายในกระโปรงท้ายรถเก๋งสีขาวเอกเห็นร่างของชายคนหนึ่งขดตัวอยู่เสื้อผ้าชุดเดียวกับที่เขาใส่เป๊ะๆใบหน้าเน่าเฟะจนแทบจำไม่ได้แต่สิ่งที่ยืนยันทุกอย่างคือที่นิ้วนางข้างซ้ายของศพมีแหวนแต่งงานที่มีรอยตำหนิเดียวกับที่เอกใส่อยู่ตอนนี้เอกซุดตัวลงข้างรถร่างกายสั่นเทาเขาพยายามจับนาฬิกาที่ข้อมือตัวเองแต่มันไม่มีเขาคลำไปที่คอไม่มีชีพจรเขาหันกลับไปมองรถของตัวเองที่จอดอยู่ห่างออกไป5 เมตรเขาเห็นตัวเองอีกคนกำลังเดินลงมาจากรถและกำลังเดินตรงมาที่รถเก๋งขาวคันนี้ด้วยท่าทางกังวลใจเขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนหยุดช่วยแต่เขาคือคนป่ายที่วนเวียนรอใครสักคนมาสลับที่และใครคนนั้นก็คือตัวเขาเองในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าทุกอย่างวนลูปกลับไปที่จุดเริ่มต้นแสงไฟสีส้มกระพริบถี่ๆท่ามกลางความมืดนาฬิกาข้อมือในมือของศพหยุดเดินที่เวลา 3:33 นาทีเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเรื่องของเอกอาจจะจบลงตรงนี้แต่ปริศนาของถนนเส้นนี้เพิ่งเริ่มต้นในตอนต่อไปเราจะไปดูชีวิตของคนขับรถบรรทุกที่แวะเติมน้ำมันณปั๊มน้ำมันที่ไม่มีในแผนที่ปั๊มที่ตั้งอยู่ถัดจากจุดที่เอกตายไปเพียงไม่กี่กิโลเมตรและที่นั่นมีคนเห็นรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งขับวนเวียนอยู่แถวนั้นเป็น10 ปีแล้วขอบคุณที่รับฟังสยองข้างถนนในคืนนี้ขับรถดีๆนะครับอย่าลืมมองกระจกหลังบ้างสวัสดีครับ